ระวังโซนอันตรายของการเกษียณนะคะหรือว่า retirement danger zone นะคะโซนนี้เนี่ยอันตรายมากสำหรับใครที่กำลังจะเกษียณหรือเพิ่งเกษียณค่ะเพราะว่ากรอบเวลาของโซนนี้จะอยู่ที่5ปีก่อนเกษียณและ5ปีหลังเกษียณนะคะโซนนี้คืออะไรและเราจะวางแผนอย่างไรให้เราอยู่ในโซนนี้ได้อย่างปลอดภัยลงทุนนิยมเกษียณสุขวันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะความผันผวนของตลาดหุ้นเป็นเรื่องปกติเลยนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ค่ะถ้าเป็นช่วงที่เรากำลังจะเกษียณหรือว่าเราเพิ่งเกษียณแล้วก็ต้องใช้เงินก้อนนั้นซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตนะคะแน่นอนว่าในโลกของการลงทุนเราอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำนะคะว่าเราต้องลงทุนระยะยาวเราจะต้องถือลงทุนต่อไปให้ครบรอบวัฏจักรของเศรษฐกิจนะคะการปรับลงเป็นแค่ชั่วคราวเดี๋ยวสักพักหนึ่งตลาดก็จะสามารถรีบาวกลับขึ้นมาได้ซึ่งก็อาจจะกินเวลา5ปี10ปีหรือมากกว่านั้นแต่สำหรับใครหลายคนนะคะที่ตอนนี้อยู่ในช่วง retirement danger zone หรือว่าโซนอันตรายในการเกษียณเนี่ยอาจจะไม่สามารถรอได้ค่ะเพราะว่าช่วงเวลานี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาก่อนเกษียณสักประมาณ5ปีแล้วก็หลังเกษียณอีกสักประมาณ5ปีนะคะเป็นช่วงที่ใครหลายคนเนี่ยพยายามที่จะทำให้เงินก้อนสุดท้ายอยู่กับเราให้ได้มากที่สุดนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะมีทั้งการรักษาเงินต้นการพยายามสร้างผลตอบแทนแต่อย่างน้อยพอร์ตต้องไม่พังนะคะเช่นเดียวกับหลังเกษียณ5ปีค่ะซึ่งเป็นวันที่เราไม่มีรายได้เข้ามาในกระเป๋าแล้วนะคะเงินทั้งหมดที่มีคือเงินที่เรากำลังจะต้องทยอยใช้ในวันนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตซึ่งก็ไม่มีใครอยากให้พอร์ตเรายุบลงไปหรือว่าทำให้เงินมันหายไปมากนักนะคะดังนั้นคำแนะนำที่บอกว่าต้องอดทนรอต้องลงทุนระยะยาวสำหรับคนที่อยู่ในช่วงโซนอันตราย5ปีก่อนเกษียณและ5ปีหลังเกษียณนี้อาจจะไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนค่ะเรื่องนี้นะคะทางด้านของเวดฟาวค่ะซึ่งเป็นศาสตราจารย์จาก The American College of Financial Services นะคะเขาให้ความเห็นไว้แบบนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดและเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่ใกล้เกษียณรวมถึงช่วงต้นของการเกษียณนะคะจะส่งผลอย่างมากต่อการเกษียณทั้งหมดในชีวิตของคุณนะคะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเรียกช่วงนี้ว่าเป็นโซนอันตรายนั่นเองและควรจะเตรียมลดความเสี่ยงสำหรับพอร์ตการลงทุนคำถามก็คือแล้วเราควรทำอย่างไรนะคะลงทุนนิยมเกษียณสุขวันนี้ก็เลยรวบรวม5ขั้นตอนมาให้สำหรับใครที่อยู่ในช่วงพีเรียดนี้เลยนะคะ5ปีก่อนเกษียณและ5ปีหลังเกษียณซึ่งเป็นโซนอันตราย retirement danger zone ค่ะไปดูแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนได้เลยนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือเราต้องสร้างเบาะเพื่อจะรองรับทางการเงินไว้สักหน่อยนะคะคือเวลาราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงมาตามตลาดที่ผันผวนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับใครที่เริ่มเกษียณแล้วก็เริ่มใช้เงินจากพอร์ตการลงทุนของเราก็คือเราจะต้องถอนเงินมาใช้จ่ายทีนี้พอหุ้นมันตกลงมานะคะเงินที่เราถอนออกมาก็จะต้องมีจำนวนหน่วยมากขึ้นเพื่อให้ cover หรือว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายประจำเดือนประจำปีของพวกเรานะคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินที่เหลือในพอร์ตหน่วยลงทุนหรือว่าจำนวนหุ้นที่อยู่ในพอร์ตก็จะน้อยลงไปในช่วงที่ตลาดนั้นตกลงมาแรงๆค่ะโดยทางด้านของศาสตราจารย์ฟาวเปรียบเสมือนแบบนี้นะคะบอกว่ามันเหมือนกับการขุดหลุมค่ะที่ทำให้บัญชีเกษียณของคุณเนี่ยนะคะมันลึกลงไปแต่ปัญหาคือมันไม่สามารถเอาเงินมาเติมหลุมนั้นได้อีกต่อไปเพราะว่าคุณเกษียณแล้วไม่มีรายได้เข้ามาแล้วนั่นเองนะคะทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเราลองเปรียบเทียบคน2คนละกันนะคะเป็นนาย A กับนาย B นะคะถ้า2คนนี้เนี่ยนะคะเขามีเงินออมคนละ$1 ล้านสหรัฐหรือว่ากว่า30 ล้านบาทพอๆกันเลยนะคะทั้งคู่เริ่มถอนเงินจากพอร์ตของตัวเองปีละ 4% ซึ่งก็เป็นสูตรการเงินปกติเลยนะคะของการวางแผนเกษียณก็คือถอนเงินออกมา 4% ของพอร์ตมาใช้ในแต่ละปีทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ที่ต่างกันนะคะเชื่อหรือเปล่าว่าพอร์ตของ2คนนี้ก็ต่างกันสิ้นเชิงค่ะในกรณีนี้นะคะถ้าเราสมมติให้พอร์ตการลงทุนของทั้ง2คนสามารถสร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยคนละ 5% ต่อปีนะคะใน A ค่ะบังเอิญโชคดีเหลือเกินนะคะปีที่เขาเกษียณเนี่ยนะคะพอร์ตเขาเนี่ยทำกำไรได้ 20%ในปีแรกเลยนะคะส่วนใน B ตรงกันข้ามเลยค่ะเป็นมนุษย์โชคร้ายสุดๆนะคะปีแรกที่เกษียณปุ๊บขาดทุนทันที 20% นะคะตัวเลขเดียวกันแต่ว่าเป็นคล้ายๆกับนางฟ้ากับซาตานเลยนะคะคนนึงกำไรคนนึงขาดทุนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรการวิเคราะห์ของทาง JP Morgan Asset Management ค่ะบอกว่า30ปีผ่านไปถ้าทุกอย่างเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ปีแรกเชื่อหรือเปล่านะคะว่าใน A คนแรกที่ได้กำไรในปีแรก 20% เนี่ยนะคะพอร์ตของ
ของเขาเนี่ยจะมีเงินมากกว่าตอนเริ่มต้นซะอีกค่ะคือจะมีเงินถึง$1,600,000นะคะเพิ่มขึ้นมาจากพอร์ตตั้งต้น$1,000,000เนี่ยถึงประมาณสัก 60% ทีเดียวหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ราว52 ล้านบาทนะคะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือในบีนะคะที่บอกว่าปีแรกเนี่ยขาดทุนไปเลย 20% นะคะเงินต้นของเขาจะเหลือน้อยกว่ามากทีเดียวค่ะและการเติบโตของเงินนั้นก็จะเติบโตอย่างช้าๆเมื่อเทียบกับใน A นอกจากนั้นนะคะเงินที่เขาตั้งใจจะใช้ในวัยหลังเกษียณเนี่ยจะหมดภายใน22 ปีเท่านั้นเองเห็นไหมคะว่าในช่วงปีแรกของการเกษียณมีผลอย่างมากเลยไม่ว่าคุณจะขาดทุนหรือว่ากำไรมากน้อยแค่ไหนก็ตามดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบใน B ขึ้นนะคะสิ่งที่ทางผู้เชี่ยวชาญทางการเงินแนะนำก็คือเราจำเป็นจะต้องลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนลงนะคะโดยย้ายเงินไปลงทุนสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงมีความปลอดภัยมากขึ้นหรือว่ามีความเสี่ยงน้อยลงไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นนะคะอย่างน้อยเพื่อให้เพียงพอกับการใช้จ่ายในช่วง 2-3 ปีแรกของการเกษียณก่อนนะคะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถคาดการณ์จังหวะที่ดีที่สุดของตลาดได้ไม่มีใครคาดการณ์ได้เลยนะคะดังนั้นมาร์ควิเทเกอร์ผู้ก่อตั้งบริษัท Retirement Advice ก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเองสิ่งที่คุณควรทำค่ะทยอยย้ายเงินจากหุ้นมาเป็นเงินสดในปริมาณเท่ากันในช่วงเวลาหลายเดือนต่อจากนั้นไปนะคะคุยง่ายก็คือพอคุณเกษียณปุ๊บคุณก็มีเงินที่เอาไว้เป็นสภาพคล่องเป็นความเสี่ยงต่ำเพื่อให้มั่นใจว่าจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายในช่วง 2-3 ปีแรกและหลังจากนั้นพอคุณใช้เงินไปก็ทยอยถอนหุ้นออกมาเป็นสภาพคล่องเป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำต่อไปเรื่อยๆหลายเดือนถ้าเป็นแบบนั้นจะได้ไม่ต้องตกใจเวลาเกิดความผันผวนมากจนเกินไปค่ะอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่เราสามารถทำได้ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบในบีนะคะก็คือพยายามหาแหล่งรายได้อื่นๆที่เราจะใช้ในวัยหลังเกษียณนะคะเช่นบางคนเนี่ยมีประกันแล้วก็มีการคืนเงินจากประกันนะคะเราก็สามารถนำเงินก้อนนั้นมาโปะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นถ้าตลาดหุ้นไม่ค่อยเป็นใจก็ได้เช่นกันหรือบางคนนะคะก็อาจจะสามารถนำอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านของเราไปทำการ reverse mortgage นะคะเพื่อให้มีสภาพคล่องกลับเข้ามาในกระเป๋าของเราโดยการเอาอสังหาริมทรัพย์ของเราไปตึงไว้กับสถาบันการเงินแบบนี้ก็ได้เช่นกันบ้านเราก็เริ่มมีแล้วนะคะลองศึกษาดูได้ค่ะหลังจากมีเบาะรองรับทางการเงินแล้วนะคะขั้นตอนที่2ที่ควรทำคือปรับสัดส่วนการลงทุนเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะจริงๆแล้วนะคะถ้าเราพูดถึงการลงทุนในวัยหลังเกษียณเนี่ยก็น่าจะแตกต่างจากการลงทุนวัยก่อนเกษียณอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในวัยหลังเกษียณนั่นคือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเราที่เราจำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้ให้เราอุ่นใจว่าจะใช้มันไปได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจริงๆซึ่งก็อาจจะมีหลายเหตุการณ์ไม่คาดฝันตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะตลาดหุ้นที่ผันผวนหรือแม้แต่ภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดดังนั้นเงินก้อนนี้เป็นเงินรองรังที่เราต้องหวงเอาไว้ที่สุดค่ะดังนั้นการรับความเสี่ยงมากจนเกินไปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีดังนั้นเราก็ควรปรับพอร์ตการลงทุนบ้างนะคะคำถามคือแล้วเราควรปรับอย่างไรสิ่งที่อาจจะมีความปลอดภัยมากกว่าตามหลักการเงินเลยก็คือการลงทุนในตราสารหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนะคะซึ่งก็จะต้องเป็นสินทรัพย์ที่มีเกรดหรือว่ามีเรตติ้งสูงหน่อยจะได้มั่นใจนะคะว่าเงินก้อนสุดท้ายจะได้ไม่เสี่ยงจนเกินไปทีนี้ควรจะทำอย่างไรนะคะย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงปี 2023 กับปี 2024 เชื่อหรือเปล่าว่าใครลงทุนในตลาดหุ้นนะคะจะได้ผลตอบแทนที่ดีมากโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ S&P 500 เนี่ยปรับขึ้น 2 ปีรวมๆกันกว่า 50% นะคะปี 2023 ขึ้นไป 26% 2024 ขึ้นไปต่ออีก 25% นะคะทีนี้ทางด้านของ Clint Hens นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนเกษียณก็เลยบอกค่ะว่าสิ่งที่คุณควรทำก็คือถ้าคุณเนี่ยนะคะได้กำไรจากตลาดหุ้นในช่วงก่อนเกษียณไปอยู่แล้วสิ่งที่คุณควรปรับก็คือควรเอากำไรส่วนนั้นเนี่ยออกมาเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำลงมีสภาพคล่องมากขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นคือตราสารหนี้ให้เพียงพอกับการใช้จ่ายประมาณสัก 5-7 ปีหลังจากนั้นนั่นเองนะคะแต่ก็ใช่ว่าคุณควรจะถอนหุ้นออกมามากกว่านั้นหรือว่าถอนหุ้นออกมาทั้งหมดเลยแบบนั้นก็ไม่เหมาะนะคะเพราะอย่าลืมว่าในระยะยาวสิ่งที่จะกัดกินเงินเกษียณของเราก็คือเงินเฟ้อและการล
ลงทุนที่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ถ้าเป็นการลงทุนตามสินทรัพย์ที่เรารู้จักกันดีก็คือตราสารทุนหรือว่าหุ้นนั่นเองนะคะเพราะในอดีตที่ผ่านมาหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะประมาณสัก 10% ต่อปีดังนั้นถ้าเราอยากจะมั่นใจว่าอย่างน้อยปลอดภัยช่วง 5-7 ปีมีกินมีใช้ไม่ต้องเสี่ยงแต่7ปีขึ้นไปก็ยังให้เงินได้ทำงานหาผลตอบแทนเอาชนะเงินเฟ้อบ้างเราก็ควรจะถอนเงินมาเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องไว้แค่ 5-7 ปีในการใช้จ่ายก็พออย่ามากเกินไปค่ะหลายคนถามต่อนะคะว่าอ้าวแล้วทำไมเราจะมาลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยมากกว่านั้นไม่ดีหรือคำตอบคือจริงๆแล้วตราสารหนี้เองนะคะหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเองเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตลาดหุ้นเยอะทีเดียวค่ะย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมานะคะตราสารหนี้กับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะให้ผลตอบแทนน้อยกว่าหุ้นเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะพูดง่ายคือตราสารหนี้ให้ผลตอบแทนราวประมาณสัก 4-5% ต่อปีเช่นเดียวกับอสังหาริมทรัพย์แต่หุ้นให้ผลตอบแทนราว 8-90% ต่อปีทีเดียวนะคะซึ่งก็เท่ากับว่าถ้าเราถอนทั้งหมดมาเก็บไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยเลยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถชนะเงินเฟ้อได้ในท้ายที่สุดซึ่ง Hens เขาเปรียบเทียบเงินเฟ้อนะคะบอกว่าเหมือนกับน้ำที่ค่อยๆร้อนขึ้นและเหมือนกับการต้มกบค่ะผลกระทบเนี่ยจะค่อยๆกลืนกินจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาหาคุณแต่คุณจะไม่รู้สึกเลยจนกระทั่งคุณสุกไปแล้วคุณตายไปแล้วนั่นเองเพราะเงินเฟ้อมันไม่พอที่จะทำให้คุณใช้จ่ายได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะเตือนไว้สำหรับใครที่วางแผนเกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็กำลังจัดการเงินก้อนสุดท้ายอยู่ก็คือเวลาตลาดผันผวนหนักๆอย่าคิดว่าเราจะเอาชนะตลาดได้นะคะเพราะว่ามีกรณีที่น่าสนใจค่ะคือพอตลาดหุ้นขยับแรงๆนะคะผันผวนเยอะๆหลายคนหวังนะคะว่าเขาจะสามารถทำกำไรได้บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวขายออกมาก่อนละกันตลาดหุ้นดีๆเดี๋ยวค่อยกลับเข้าไปใหม่นะคะซึ่งเรื่องนี้มีสถิติที่น่าสนใจที่บอกว่าถ้าคุณพลาดไปแค่นิดเดียวนะคะไม่กี่วันเนี่ยแหละมันอาจจะทำให้ผลตอบแทนของคุณหายไปอย่างน่าเสียดายทีเดียวค่ะตัวเลขที่ว่าก็คือถ้าคุณนะคะพลาดการลงทุนที่ดีที่สุดคือไม่ได้อยู่ในตลาดเพียงแค่10วันที่ดีที่สุดในช่วงระหว่างปี 2005 ถึง 2024 ก็คือในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเชื่อไหมว่าแค่10วันที่คุณหายไปจากตลาดที่เป็นวันที่ดีที่สุดเนี่ยผลตอบแทนโดยรวมของคุณจะหายไปถึง 40% เลยนะคะนั่นแปลว่าการเข้าออกในตลาดทุนเนี่ยนะคะนอกจากคุณจะเสียค่าธรรมเนียมแล้วคุณอาจจะพลาดโอกาสในการลงทุนที่ดีที่สุดไปและถ้ายิ่งไปกว่านั้นนะคะเข้าออกมากกว่านั้นอีกเนี่ยแล้วทำให้เราพลาดโอกาสในวันที่ดีที่สุดถึง30วันในตลอด20ปีที่ผ่านมาเชื่อหรือเปล่าว่าสุทธิการลงทุนของคุณจะกลายเป็นขาดทุนทันทีนะคะแม้ว่าคุณจะอยู่ตลาดมายาวถึง20ปีก็ตามดังนั้นกลยุทธ์การเข้าออกหรือว่าการเทรดดิ้งสำหรับคนที่เกษียณแล้วอาจจะไม่ใช่ผลดีเสมอไปค่ะหลังจากรู้ขั้นตอนที่1นะคะก็คือมีเบาะรองรับแล้วนะคะขั้นตอนที่2ก็คือปรับสัดส่วนการลงทุนแล้วนะคะขั้นตอนที่3ค่ะก็คือเรื่องของการปรับการใช้จ่ายนะคะในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนหนักมีความไม่แน่นอนมีความเสี่ยงตลาดหุ้นร่วงลงหรือว่าบางปีที่เป็นวิกฤตเนี่ยเราอาจจะลดการใช้จ่ายบางอย่างของเราลงไปบ้างเพื่อให้เงินที่เราต้องถอนออกมาจากพอร์ตเกษียณของเราไม่มากจนเกินไปนะคะซึ่งนั่นจะทำให้เงินที่เหลืออยู่ได้นานขึ้นเพราะว่ามันไม่ไปกินในส่วนของเงินต้นมากเกินไปนักค่ะสำหรับใครนะคะที่เกษียณแล้วทุกบาทที่คุณไม่ได้ใช้นั่นคือเงินที่คุณไม่ต้องดึงออกจากพอร์ตการลงทุนของคุณและมันยังทำงานให้คุณอยู่ค่ะไม่ว่าเงินนั้นนะคะจะเป็นความเสี่ยงต่ำเช่นการฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือ e-saving ความเสี่ยงที่สูงขึ้นมานิดนึงแต่ยังไม่สูงมากอย่างเช่นตราสารหนี้หรือว่าความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นนะคะการที่คุณมีเงินฝากไว้เยอะเท่าไหร่ลงทุนไว้เยอะเท่าไหร่ก็แปลว่าผลตอบแทนจากการออมจากการลงทุนนั้นยังทำงานต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นค่ะอาเซต้าเรนนี่เบรตันนะคะนักวางแผนการเงินนะคะเขาบอกแบบนี้บอกว่าเราเนี่ยควรจะตั้งงบเอาไว้ประมาณสัก 5,000 หรือ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะคิดเงินไทยก็ประมาณสัก 160,000 ถึงประมาณสัก 320,000 บาทนะคะเงินก้อนนี้อาจจะตั้งไว้สำหรับการท่องเที่ยวที่ปกตินะคะคนเกษียณแล้วก็อยากจะไปเที่ยวปีนึงทริปนึง2ทริป3ทริปว่าไปแต่ว่าถ้าช่วงตลาดไม่ค่อยดีช่วงที่ตลาดเป็นขาลงหรือว่าช่วงที่เกิดวิ
กฤตขึ้นนะคะเงินก้อนที่คุณจัดสรรไว้สำหรับทริปใหญ่ๆอาจจะพักไว้ก่อนนะคะคุณอาจจะเที่ยวใกล้ๆหน่อยเที่ยวในประเทศหรือว่าเที่ยวเมืองที่อยู่ใกล้ๆค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนักนะคะเพื่อที่จะทำให้เงินก้อนนี้ที่คุณตั้งใจจะใช้จ่ายเนี่ยถูกพักเอาไว้ในพอร์ตการลงทุนในวันที่ตลาดไม่ดีก่อนนะคะท้ายที่สุดเงินที่ยังเหลือยังสามารถค่อยๆทำงานแล้วก็มีระยะเวลาในการฟื้นคืนกลับมาได้เมื่อเวลาผ่านไปนั่นเองนะคะเพราะอย่าลืมว่าเงินที่ไม่ได้ใช้ในวันนี้มันก็จะถูกเก็บไว้แล้วก็ยังทำงานให้กับเราในอนาคตนั่นเองค่ะส่วนขั้นตอนที่4นะคะก็คือควรจะมีแผนสำรองทั้งแพลน B แล้วก็แพลน C นะคะเราคุยแพลน A กันไปแล้วนะคะว่าเราควรแบ่งเงินสดมาก่อนนะจะ 2-3 ปี 5-7 ปีก็แล้วแต่นะคะว่าแบบไหนเราจะอุ่นใจที่เหลือก็ไปลงทุนให้เงินทำงานแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะทางด้านของเทเรซาอามาบายซึ่งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณจากทาง Harvard Business School บอกค่ะว่าเวลาที่พูดถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทางธุรกิจตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะระบุเวลาได้นะคะว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นแล้วก็มันไม่ได้เป็นความไม่แน่นอนเฉพาะเรื่องของตัวเลขในบัญชีค่ะแต่มันเป็นความไม่แน่นอนทางจิตใจของเราด้วยเราเองก็มักจะมีความกังวลใจเสมอนะคะแต่อย่างไรก็ตามการวิจัยนะคะจากทาง Harvard Business School พบว่าการลงมือเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นแหละจะช่วยลดความกังวลใจของเราลงไปได้ทีนี้ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะควรทำอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ Harvard Business School แนะนำค่ะว่าเราควรจะมีทางเลือกสัก3 scenario ไว้สำหรับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตหลังเกษียณของเราคือปกติเนี่ยนะคะหลายคนก็จะแพลนแล้วว่าเราจะมีชีวิตเกษียณแบบในอุดมคตินะคะก็คือใช้เงินอย่างที่อยากใช้ไปเที่ยวอย่างที่อยากไปกินของที่อยากกินช็อปสิ่งที่อยากช็อปนะคะแล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการอันนี้คือแพลน A นะคะใครๆก็อยากได้แต่ควรจะมีแพลน B กับแพลน C เอาไว้ด้วยค่ะแพลน B คืออะไรก็คือเป็นคล้ายๆแพลน A ค่ะแต่ย่อขนาดลงมาหน่อยให้จำนวนเงินที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือนแต่ละปีมันลดลงมานะคะเผื่อตลาดไม่ค่อยเป็นใจเราจะได้ไม่ต้องถอนเงินออกมามากนักขณะที่แพลน C นะคะก็เป็นแพลนที่เรียกว่าเป็น worst case scenario ก็ได้ค่ะก็คือถ้าเศรษฐกิจบังเอิญไม่ดีจริงๆเกิดวิกฤตขึ้นนะคะเกิดปัญหาขึ้นเกิดสงครามบางอย่างขึ้นเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ภาพรวมของการเงินของเราเนี่ยไม่ได้มั่นใจได้เหมือนเดิมเราก็อาจจะลดการใช้จ่ายเรานะคะจากที่เคยอยากเที่ยว3ทริปต่อปีเหลือ1ทริปต่อปีได้ไหมจากที่เคยอยากใช้ 100% เหลือ 80% หรือ 70% ได้หรือเปล่านะคะเราก็จะได้สามารถวางแผนตัวเองให้ปรับไปกับแต่ละสถานการณ์ได้ซึ่งงานวิจัยของทาง Harvard ก็ชี้ชัดนะคะว่าถ้าเราทำได้แบบนั้นรับรองนะคะว่าเราก็จะสบายใจทั้งเรื่องของเงินที่ยังเหลืออยู่แล้วก็เรื่องของจิตใจที่ไม่กังวลมากเกินไปเพราะว่าเรามีแผนรองรับไว้ถึง3แผนทีเดียวค่ะขั้นตอนที่5นะคะถ้าใครทำตาม1 2 3 4แล้วยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยว่าจะเกษียณได้อย่างมีความสุขหรือเปล่านะคะแผนที่5ก็คือควรจะเลื่อนวันเกษียณออกไปสักนิดหนึ่งนะคะ1ปี3ปี5ปีอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าใครสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะอย่าลืมนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะยืดอายุเกษียณได้เราเองแม้จะอยากทำงานแม้จะอยากมีรายได้แต่ว่าบางองค์กรเองเขาก็ไม่ได้เปิดรับให้คนทำงานหลังวัยเกษียณนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้นะคะเราก็อย่าเพิ่งรีบเกษียณออกมาearly retire นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการออกมาใช้ชีวิตเท่านั้นค่ะแต่เราเองอาจจะมีเงินที่เตรียมพร้อมสำหรับรองรับในการใช้ชีวิตที่ยืนยาวของเราน้อยลงหรือแม้แต่ความแอคทีฟหรือว่าความคล่องตัวทางร่างกายจิตใจสมองของเราเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปด้วยถ้าเรารีบออกมาเพื่อใช้ชีวิตหลังเกษียณเร็วไปสักหน่อยนะคะนอกจากนี้นะคะทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินยังบอกด้วยว่าเวลาเนี่ยนะคะก็เป็น currency หรือว่าเป็นสกุลเงินอย่างหนึ่งค่ะและจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแลกเวลากับหลายอย่างในชีวิตทีเดียวดังนั้นคิดดีๆนะคะก่อนจะใช้เวลาที่เหลือของเราไม่ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนเกษียณหรือว่าช่วงที่เราเริ่มเกษียณไปกับการทำอะไรแต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่สามารถที่จะยืดอายุในการเกษียณเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะสิ่งที่เราทำได้เหมือนกันก็คือลดค่าใช้จ่ายค่ะเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราจะใช้จ่ายในวัยเกษียณเนี่ยลดลงจากก่อนที่เราเกษียณแน่นอนโดยตามหลักการเงินจะบอกไว้นะคะว่าเราน่าจะใช้จ่ายประมาณสัก 70% ของค่าใช้จ่ายที่เราเคยใช้ก่อนเกษียณเพราะว่าเราก็จะเดินทางน้อยลงนะคะมีสังคมลดลงการกินการอยู่ของเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเต็มอิ่มแบบเดิมนะคะก็เลยทำให้เม็ดเงิน
งินที่ต้องใช้เนี่ยไม่ได้มากนะแต่ถ้าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้มากกว่านั้นจาก100ไม่ใช่ลงมาแค่70แต่เป็น60หรือ50%ของค่าใช้จ่ายที่เราเคยใช้ก่อนเกษียณนั่นก็แปลว่าเงินที่เหลืออยู่เราก็จะอุ่นใจมากขึ้นว่าจะมีพอใช้ไปจนถึงวันที่เราจากโลกนี้ไปนั่นเองค่ะและนั่นก็คือ5ขั้นตอนนะคะที่ช่วยให้เราไม่ต้องกังวลใจในช่วงโซนอันตรายของวัยเกษียณนะคะหรือว่า retirement danger zone ทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะขั้นตอนแรกก็คือการมีเบาะรองรับทางการเงินนะคะเพราะอย่าลืมว่าพอเราเกษียณไปปุ๊บถ้าตลาดไม่ดีนะคะจะส่งผลต่อเงินที่เหลือตลอดชีวิตของเรามากทีเดียวนะคะดังนั้นรีบลดความเสี่ยงน่าจะดีกว่านะคะขั้นตอนที่2ค่ะปรับสัดส่วนการลงทุนเล็กน้อยนะคะอย่าใส่เงินทั้งหมดไว้ในสินทรัพย์เสี่ยงเช่นเดียวกันอย่าใส่เงินทั้งหมดไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะพยายามบาลานซ์นะคะในช่วง 3-5 ปีหรือ 5-7 ปีแรกเก็บไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยก่อนหลังจากนั้นให้เงินทำงานเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อค่ะขั้นตอนที่3คือปรับการใช้จ่ายนะคะเพราะอย่าลืมว่าถ้าเราใช้จ่ายน้อยลงก็แปลว่าเราจะมีเงินเก็บมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตตลาดไม่ค่อยดีถ้าเราลดการใช้จ่ายสักนิดก็ไม่ต้องถอนทุนออกมาสำหรับพอร์ตเกษียณของเราและจะทำให้เงินยังทำงานต่อไปได้ขั้นตอนที่4ก็คือเตรียมแผนสำรองไม่ใช่แค่แผน A แผน B แต่ต้องมีแผน C ด้วยนะคะเพราะแต่ละแผนนั้นก็เหมาะกับใช้ในแต่ละสถานการณ์เศรษฐกิจดีตลาดดีไปแผน A เลยค่ะก็คือทำทุกอย่างที่อยากทำแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะอาจจะปรับมาเป็นแผน B นะคะให้เราอุ่นใจมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจกับเงินที่เหลือแต่ถ้าเริ่มถึงขั้นแย่นะคะเกิดวิกฤตขึ้นมีความไม่แน่นอนตลาดเป็นขาลงไปแผน C เลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องลำบากใจทั้งในแง่ของการจัดการกับความกังวลแล้วก็การจัดการกับการเงินด้วยนะคะสุดท้ายค่ะทำงานให้นานขึ้นได้ไหมถ้าได้ทำถ้าไม่ได้ลดค่าใช้จ่ายทำตาม5ขั้นตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเกษียณเมื่อไหร่เหตุการณ์ในวันเกษียณจะเป็นอย่างไรรับรองว่าจะเป็น10 ปีที่คุณปลอดภัยทั้งก่อนแล้วก็หลังเกษียณ5 ปีด้วยค่ะ